หมอบอกไม่ให้เครียดวันละเพลง2 เพลงสะบัดตอบไม่รอแล้วนะเริ่มMy Irene ช่องแห่งความสดใส วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสใจทุกคนสวัสดีนะวันนี้เรามาอยู่ช่อง My Irene เย้สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะเป็นไงกันบ้างไปเที่ยวไหนกันมาจ๊ะวันนี้ก็ปีใหม่แล้วใช่ไหมว่าตั้งแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเราอยู่ที่วัดประเทศไชน่าโอ้ยอยู่นิ่งสิวันนี้ดิฉันก็จะมาทำบุญที่วัดไชน่างั้นตามไปเลยกันค่ะเพื่อนๆอ้าวทำไมล่ะมันจะเข้าวัดไม่ได้อ้าวนี่หมานะหมาเข้าวัดไม่ได้เหรอ Now อ้าวแมวเหรอ แมวของแมวทำไมล่ะคะเอาแมวเข้าวัดไม่ได้เหรอแมวก็มีจิตใจเหมือนกันนะคะแมวก็มีจิตใจที่สะอาดดูหน้าด้วยแมวทำวัดทำบุญไม่ได้หรอเอาไว้เลยนะอีพวกนี้นะต่อให้นุ่งขาวห่มขาวจิตใจมันสะอาดก็ทำไปแค่นั้นแหละก็ไม่รักเองฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะฉันเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยวัดไชน่าเนี่ยฮะมันเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้โหฟ้าฝนหินมันจะตกมาทับตายเลยหรอฉันไม่เข้าใจเป็นบ้าหรอก็แมวเข้าวัดอันนี้ฉันยอมรับผิดฉันไม่แถอะไรเลยฉันก็ต้องยอมรับผิดตัวเองแต่ฉันไม่ตั้งใจเอาหมาเข้าโบสถ์อะไรเลยไม่เลยเพราะฉันไปทุกปีเลยฉันเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยวัดไชน่าเนี่ยฮะก็ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรมากเลยเนี่ยฉันคนฟิลิปปินส์รักฉันเนี่ยรู้ไหมเด็กมาหอมแก้มฉันโอ้ยเด็กอะไรเด็กมาหอมแก้มฉันคุณบุ๋มมาหอมแก้มฉันร้องไห้3 วัน 4 คืนเลยฉันรู้สึกดีใจซาบซึ้งมากทุกคนรักฉันคุณบุ๋มแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าแนะนำทำตามเลยก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละไม่อยากจะมาแถอะไรเลยผิดก็ยอมรับผิดเนาะก็ไปแล้วเนาะสปาต่อไม่รอนะเลิก